บอมเบสบายดีป่าลูกเนี่ยยายบอมเบสบายดีป่าลูกเนี่ยพี่น้องตอนนั้นขนยาวเป็นยาวเลยก็ตัดคนเพิ่นออก คือผ่าเสียตีน ผ่าขี้เดียวนี่พี่น้องตอนนั้นขนบักยาวๆหนึ่งตัดออกเพิ่งว่านี่มาซื้ออันนี้ขนงอกเลยพี่น้องประมาณ5-6 เดือนเลยนี่พี่น้องมาเนี่ยซื้อถ้าบอมเบย์สบายดีป่าลูกเงี้ยเด้ลำเป็นลำจะชิบเขียนตาก้นงอกเลยพี่น้องไม่สีขาวนะก็ตัดคนเผื่อพา บอมเบผ่าหมอมายังนี่เหมือนนี่ปกติสิอยู่แต่ ง่อยอยู่ว่ากันไดบดลายพี่น้องเลยขี้ดื้อแห้งปล่อยลงนี่เพื่อนนี่แลนปุ๊บมันปุ๊บนี่อยู่บอมเบสบายดีป่าลูกแน่หมดสนใจมึงหายซะสวัสดีครับผมชื่อบอมเบย์ครับวันนี้ผมมาเดินเล่นครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับฝากเลย ก็บ่มีเงินซื้อว่าอาหารให้เพิ่นกินพี่น้อง ก็ให้เพิ่นกินข้าวจานน้ำปลาแดกแต่ก่อนไฮโซกินว่าอาหารเจอวันนี้ กินข้าวจานน้ำปลาแดกแซ่บบ่กินข้าวจานน้ำปลาแดกเว้ยบอมเบย์เฮ้ยอย่าขับเกือบแล้วเบิ่งประมาณ6 เดือนนี่แหละพี่น้องอายุเพื่อต้นหอดปี3เฮ้ยเห็ดสังมาผู้ได้เฮาอยู่พุ่นปะเอ้ยโอ้เฮ็ดสร้างเอ้าแฮนอีกแล้วนี่พี่น้องบรรยากาศย่ำแล้งของบ้านบ่าวสายประมาณนี่แหละพี่น้องแต่กำแพงเบียดไว้บังเบียดบ่เห็นหยังกล่องกับมือแต่ว่าบอมเบมาพี่จะเลยรถก็ใส่ขี่จ้ะฮะไปโรเด้เด้อใส่ขี่จะได้มาพี่สิหยับน้ำอ่ะสิหยับน้ำออกมาคล้องมาเดี๋ยวไปเมื่อพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสายนี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมีซ้ำนี่นะพี่น้องบ่มีหยังหลายถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งบ่มีแนวถ่ายลงโดนนะ